Is arriving at Bangkok กรุงเทพอภิวัต Central Terminal ตอนนี้เราก็อยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะแต่ว่าตี 5:20ทุกคนเช้ามากคือพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะเดี๋ยวเราจะนั่งรอหาอะไรทำให้แบบว่าให้ฟ้ามันสว่างรอพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะค่อยออกไปข้างนอกขนาดในสถานีเนี่ยไม่ค่อยมีคนเลย Hit me like a shot in the heart. Never should have played you so hard. B2 F32 ขอให้ได้ขอให้โดนสาธุสาธุสาธุมาแล้วทุกคนประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์ 2023 Jaden World Tour I Am Fitty in Bangkok โอเคไปเลยไฮทัช 6,500 B2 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 นะทำไมมีแต่บินอ๋อเยอะอยู่นะเนี่ย B2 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 อ่ะ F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  32ทุกคนใช่ไหมอ่ะ B2 F32 ใช่ฉันเอง B2 F32 ใช่ฉันเองให้ทัด6,500 B2 F32 ทุกคนมาทุกคนเราได้ให้ทัดแล้วนะอันนี้ของ 5,500 ก็กูดบายท็อปเราได้อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มีทรายเนี่ยทรายซูฟี่พลารอยที่ลุ้น30 สิทธิ์นะพูดสั้นๆ B2F 23ต่อไปเป็นอะไรนะทรายโปสเตอร์นะ100 สิทธิ์ โอ้โห B2F33 ทุกคนเรา B2F32 นะเชียดอ่ะคนข้างๆได้ไปโอเคดีใจด้วยนะคนข้างๆเราจะไปกินข้าวที่อะไรนะเมโทรมอลล์ที่จตุจักรเพราะว่าเปิดเน็ตอยู่แล้วว่ามันเปิด6 โมงเช้าเอาคุณพี่ไปไหนกันNow she got your heart, so I feel stupid, foolish, afraid I'm losing everything. I thought I could, and my whole world is falling apart. สรุปเราก็มาจบที่ Starbucks นะคะวันนี้เราสั่งเป็นโคบูยูสุแล้วก็โคซองบัตเตอร์นะเดี๋ยวเราจะกินเป็นข้าวเช้าไปเลยแล้วก็นั่งรอเวลาสักพักใหญ่ๆเลยแหละ Don't you go falling in love. Trust me, just not the one. She will never love you like I do, hold you like I do, know you like I do. เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลา 10 โมงเช้านะคะเมื่อกี้เราถ่ายทวิตเตอร์ไปเจอทวิตเตอร์ของผู้จัดนะคะเขาบอกว่าที่เราอยู่เนี่ยตรง MRT จตุจักรมีท่ารถตู้ที่เราสามารถนั่งจากที่นี่ไปถึง Impact ได้เลยนะคะคือที่ผ่านมาปกติเนี่ยเวลาเราไปคอนเสิร์ตที่ Thunderdome นะคะเราก็จะเดินทางด้วย Grab นะคะซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็จะค่อนข้างสูงวันนี้เราก็เลยจะมาเปิดประสบการณ์การนั่งรถตู้ครั้งแรกนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันที่นี่ที่ไหนนะฉันเป็นใครแกฉันสามารถขึ้นรถตู้ได้ที่ไหนเลยคือฉันออกมาจาก MRT ประตู 3แล้วก็ถามพี่บินคนหนึ่งว่าจะขึ้นรถตู้ไป Impact ต้องไปขึ้นที่ไหนเขาก็บอกว่าเดินไปนู่นประตู 4ฉันก็เดินประตู 4แล้วก็ไปเจอแม่บ้านแล้วก็ถามเขาว่าพี่คะขึ้นรถตู้ไป Impact ต้องไปทางไหนคะเขาบอกว่านู่นค่ะประตู 3แกฉันเหนื่อยมากโอเคตอนนี้เราก็มาถึง Impact แล้วนะคะใช้เวลานั่งรถไม่นานนะคะแป๊บเดียวเพราะว่าอะไรที่เราเคยบอกว่าเรานั่ง Grab ไป Thunderdome นะคะก็คือนั่งจากอ่อนนุชนะคือมันไกลมากก็เลยใช้เวลานานมากนะคะ
ส่วนประสบการณ์การนั่งรถตู้ครั้งแรกเป็นยังไง รู้สึกว่าไม่ยากนะคะ แค่ต้องหารถตู้ให้เจอก่อนเท่านั้นเอง แล้วก็เอาตัวกระโดดเข้าไปนั่งบนรถตู้แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ ส่วนบรรยากาศบนรถตู้ก็คือเงียบมาก คิดไม่ออกบอกค่ะจีบัง ก็คือไปถึงโรงแรมแล้ว แต่ว่ายังเช็คอินไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาเช็คอินนะพนักงานโรงแรมก็บอกว่าคุณลูกค้าต้องนั่งรอก่อนนะครับฉันก็เลยบอกว่าอ้าวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินรอแถวนี้มีอะไรกินบ้างคะคุณพี่ก็บอกว่าคอสโมครับเดินไปเลยไม่ไกลฉันก็แบบเดินมาคอสโมเดินมาเลยครับไม่ไกลแกฉันหอบเลย แต่ว่าคือโชคดีอย่างหนึ่งก็คือเดินมาเจอฮาจิบังก็คือเลี้ยวเข้ามาเลยแบบไม่คิดเลยนะเพราะว่าเป็นร้านที่แบบเซฟโซนที่สุดแหละและนี่ก็คือเมนูเซฟโซนต้มยำชาชูมิทาโกยากิและโคขอบคุณค่ะ ระหว่างนั่งรอเวลานะเดี๋ยวเราจะมาส่องไอจีสาวๆทีไอเดนกันว่าในวันคอนเสิร์ต I Am Fifty ที่กรุงเทพเนี่ยแต่ละคนเขาแอคทีฟอะไรกันบ้าง คนแรกนะคะยูกีบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันนี้นะเพราะเขาโพสต์เมื่อวานน่ารักมาก คุณมินนี่บอกว่าเจอกันพรุ่งนี้นะคะยูกีบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้นะครับ มินนี่บอกว่าเจอกันพรุ่งนี้นะคะเหมือนเตรียมกันมาคุณมิยอนบอกว่าตื่นเต้นจังก็คือขนาดคุณมิยอนยังตื่นเต้นนะแล้วเราจะไปเหลือหรอดูสิเจอกันนะคะคุณมิยอน เราลองเสี่ยงกลับไปที่โรงแรมอีกรอบหนึ่งแต่ก็สรุปว่ายังเช็คอินไม่ได้นะคะ ต้องรอบ่าย 2 เท่านั้น แล้วเราก็เพิ่งนึกได้ว่าเราได้สิทธิ์ไฮทัชแล้วมันต้องไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อน ตอนนี้เราก็เลยกำลังจะไปที่ทันเดอร์โดมบรรยากาศตอนที่เรามาถึงทันเดอร์โดมนะคะก็เริ่มคึกคักแล้วนะคะมีคนมาถ่ายรูปกับแบ็คดรอปมีคนมาลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะทุกคนที่อยู่ทันเดอร์โดมตอนนี้ดูพร้อมมากที่จะเข้าไปในคอนเสิร์ตยกเว้นเราตอนนี้ก็คือลงทะเบียนรับสิทธิ์ไฮทัชแล้วเรียบร้อยแดดร้อนมากอยากอาบน้ำมากอยากอาบน้ำสุดๆไม่เคยอยากอาบน้ำเท่านี้มาก่อนทุกคนให้ทายว่าตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้เป็นเวลาอีก1 นาทีจะบ่าย 3:40ซึ่งเราต้องไปเช็คอินตอน 4:30แล้วเราก็ต้องไปก่อนเวลาใช่ปะคือจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่ระหว่างที่เราไม่มีอะไรทำเราก็เลยไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ไฮทัชรอใช่ปะแล้วเนี่ยสิ่งที่เราได้มาก็คือสิ่งนี้ริสแบนกระดาษตอนที่พี่เขาใส่ให้เราก็แบบอ้าวแล้วกูจะอาบน้ำยังไงสรุปเราอาบน้ำยังไงเราอาบน้ำอย่างนี้มือข้างเนี้ยเราถือฝักบัวใช่ปะสมมติอันนี้เป็นฝักบัวอันนี้เป็นฝักบัวแล้วกันอันนี้เป็นฝักบัวแล้วก็ถือฝักบัวอย่างเงี้ยแล้วก็เอียงตัวอย่างเงี้ยอาบทุกคนเอียงอย่างเงี้ยส่วนแขนข้างเนี้ยไม่ได้อาบน้ำเว้ยแต่ว่ารักแร้อะก็คือเราทำอย่างเงี้ยอันเนี้ยถือฝักบัวใช่ปะแล้วเราก็ยกแขนขึ้นอย่างงี้เว้ยเพราะว่าเรากลัวริสแบนมันขาดแล้วมันจะเข้าไฮทัชไม่ได้เมื่อตอนที่เดินไปทันเดอร์โดมเมื่อกี้ก็คือสิ่งที่เห็นเป็นส่วนมากเลยก็คือต่างชาติเยอะมากโดยเฉพาะคนจีนนะคือทุกคนลองคิดภาพตอนที่เรามาเช็คอินนะตอนบ่าย 2ปุ๊บเราเปิดประตูโรงแรมเข้ามาปั๊บทุกคนลองคิดภาพว่ามีเคาน์เตอร์ให้เช็คอินอะเยอะนะ 4-5 เคาน์เตอร์แหละแต่ว่าแถวรอเช็คอินอะคือแบบกิโลหนึ่งอะทุกคนอันนี้คือเวอร์นะแต่หมายถึงว่าคนเยอะมากสรุปว่ากว่าเราจะได้เช็คอินกว่าเราจะถึงห้องอะก็คือบ่าย 2:40ไปแล้วเราก็เลยแบบโอเครีบวิ่งเข้าไปอาบน้ำรีบแต่งตัวจนมาถึงตอนนี้ก็เลยนั่นแหละมาบ่นให้ฟังไม่มีอะไรเนี่ยทุกคนเราจะให้ดูนะว่าโรงแรมอ่ะมันใกล้กับทันเดอร์โดมจริงเว้ยอันนี้ก็คือห้องในโรงแรมนะนี่มาออกไปเป็นวิวจากในห้องนะแล้วทุกคนเห็นนั่นไหมทันเดอร์โดมอยู่ใกล้มากใกล้แค่เนี้ยคือตอนที่ขอแม่มาบอกว่าเดี๋ยวเราจะมานอนโรงแรมนะเพราะว่ามันเดินทางไม่สะดวกอะด้วยความที่มันไกลแล้วก็กว่าจะคอนเสิร์ตมันเลิกแบบ4-5 ทุ่มอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคขอนอนโรงแรมดีกว่าแม่ก็บอกว่าจะบ้าเหรอจะไปนอนได้ยังไงคนเดียวคอนเสิร์ต4-5 ทุ่มเขาจะตีกันหรือเปล่าคือแกแม่คิดว่าฉันจะไปคอนเสิร์ตอะไรพี่เสกหรอคาราบาวหรอหรืออะไรนี่จีไอเดิลจ้ะโอเคทุกคนตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาจัดกระเป๋าเข้าคอนเสิร์ตกันเลยสิ่งแรกที่เราจะเอาไปก็คือแน่นอนกระเป๋าตังค์ในกระเป๋าตังค์ก็จะมีบัตรประชาชนมี ATM มีบลาบลาบลามีเงินสดนิดหน่อยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือบัตรคอนเสิร์ต I Am Fifty นะใส่เข้าไปเลยลืมไม่ได้ห้ามลืมเด็ดขาด
สิ่งที่ต้องเอาไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ power bank ต่อไปก็คือโทรศัพท์ไงโทรศัพท์1 เครื่อง แล้วก็มีโทรศัพท์อีก1 เครื่อง อันนี้เราไปเช่ามานะยาหยอดตาแล้วก็ตลับคอนแทคแป้งเอาไว้คุมมันมีมันแล้วก็ต้องมีลิปสียาดม เป็นคนติดยาดมมากถึงมากที่สุดน่าจะครบแล้ว โอเคปิดกระเป๋าเลย ส่วนที่อยู่นอกกระเป๋า นั่นก็คือตาดา Never Boom ทุกคนดูน่ารักไหมน่ารักมาก และนี่ก็คือ finish look ของเราวันนี้นะคะ all black จริงๆ แล้วก็มีน้อง Never Boom ด้วยมีชุดน่ารักมาก แล้วก็มีคุณมินนี่อยู่ตรงกระเป๋าเห็นปะตอนนี้4:15 จริงๆเราควรจะรีบแล้ว เราควรจะวิ่งเลยมากกว่า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คอนเสิร์ตนะครับ Let's get crazy tonight. Let's go,
เช้าค่ะเมื่อคืนเรานอนหลับฝันดีฝันหวานมากนะทุกคนแล้วก็หลับสบายมากหลับลึกมาก น่าจะเป็นเพราะว่าตั้งแต่อยู่บนรถไฟนะตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนก่อนสิเราได้นอนค่อนข้างน้อยมากนะแล้วก็ตื่นมาใช้ชีวิตแบบตั้งแต่เช้าจนถึงจบคอนเสิร์ตเลยเราจะมาเล่าความรู้สึกที่ได้มาคอนเสิร์ตเจได้ในปีนี้ไม่ค่อยต่างกับปีที่แล้วมากแต่รู้สึกว่ามีความตื่นเต้นน้อยลงนิดนึงเพราะว่าปีที่แล้วมันเป็นครั้งแรกเนาะแต่ว่าในส่วนของความรู้สึกแบบ enjoy ไปกับโชว์ในแต่ละโชว์ที่เขาทำมาก็คือเหมือนเดิมนะทุกคนเจเดนก็ยังพยายามตั้งใจทำโชว์แต่ละโชว์ออกมาให้ดีเหมือนเดิมแล้วก็สิ่งที่แตกต่างจากคอนปีที่แล้วน่าจะเป็นเรื่องของภาษารู้สึกว่าคอนปีที่แล้วเมมเบอร์พูดภาษาไทยกันเยอะมากกว่าปีนี้นะคือน่าจะเป็นเพราะว่าคอนเสิร์ตเจเดนที่ไทยปีนี้ต่างชาติมากันเยอะมากๆเขาก็เลยเหมือนใช้ล่ามในการสื่อสารกับผู้ชมแทนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราชอบเมมเบอร์พูดภาษาไทยมากแบบมันน่ารักมากทุกคนแล้วก็ความรู้สึกตื่นเต้นของเรามันจะค่อยๆมาเหมือนแบบตอนแรกเข้าไปซาวด์เช็คไม่เท่าไหร่แบบโอ้เอนจอยน่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ตื่นเต้นนะแล้วพอเริ่มโชว์จริงๆก็เหมือนแบบมันค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆมาเริ่มตื่นเต้นจริงๆประมาณโซโล่สเตจที่เมมเบอร์แต่ละคนจะออกมาทำโชว์ของใครของมันอะไรเงี้ยนะเริ่มด้วยมิยอนกับเพลง Drive นะก็คือทุกคนคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าความสวยของมิยอนนั้นเป็นยังไงแล้วก็พลังเสียง power ของมิยอนเป็นยังไงมาจะเป็นมินนี่กับการเล่นเปียโนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเอาอยู่คือไม่ต้องขยับไปไหนเลยมินนี่คือแค่นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็เล่นเปียโนร้องเพลงแค่นี้คือเอาทุกคนอยู่คุณโซยอนทุกคนเราจะบอกว่าโชว์ของคุณโซยอนเรากลัวมากแบบมันหลอนมันเป็นเหมือนเพลงมันชื่อว่าไซโคใช่ไหมก็จะเป็นแบบโรคจิตนิดแล้วก็แบบน่ากลัวแต่แบบมันขนลุกต่อมาน้องชูทุกคนจะบอกว่าน้องชูไม่ใช่เบบีอีกต่อไปแล้วนะน้องชูโตขึ้นเยอะมากแล้วก็สวยขึ้นมากแบบจะแซงพี่ๆแล้วตอนนี้คือจะบอกเลยนะว่า
เราอะค่อนข้างที่จะหลุดเมนไปเยอะมากแบบเมนก็ยังเป็นมินนี่เหมือนเดิมนะแต่ว่าก็คือหลุดเมนไปหาคนนู้นบ้างคนนี้บ้างคนนั้นบ้างคนนี้บ้างรอบนี้ก็คือน้องชูทำให้เราไม่สามารถละสายตาไปจากน้องชูได้เลยจริงๆก็คือน้องชูโตขึ้นเยอะมากแล้วก็สวยมาก ายด้วยคุณอูกีตอนก่อนที่จะเข้าโชว์จริงๆอ่ะอูกีร้องเพลงกับคนดูนะจังหวะนั้นคือเราแบบคนลุกมากแบบเสียงของคนดูที่ร้องเพลงไปกับอูกีอ่ะคือมันก้องแบบมันดังไปทั้งฮอลล์เลยถึงได้อูกีแล้วค่ะทุกคนน่าเจ้าแล้วว่าอูกีฉนงและเพลงอะไรนะใช่ค่ะเพลงคือเดบิวต์ค่ะเป็นหนึ่งใครที่ยังไม่รู้จักอูกีจะสอนให้เองค่ะลองตั้งอูกีนะคะFancy could have imagined never ended Then I was saying cause it's more cause it's more than I can imagine One more time This is more than I can imagine. Oh, เก่งมากอูกีจะร้องให้ฟังจริงๆแล้วนะคะโอเค let's go เราอ่ะโดนอูกีตกตั้งแต่คอนเสิร์ตปีที่แล้วแล้วน้องเป็นคนที่แบบว่ามีความสวยมีความเท่Sing along, let's practice
ในคอนเสิร์ตก็จะไม่พูดถึงโชว์นี้ไม่ได้ เพราะมันคือเพลงรักแรกนั่นเอง ทุกคนก็คือตอนอัดวิดีโอนี้นะความรู้สึกเรามันเยอะมากซะจนเราพูดกระอึกกระอักพูดไม่รู้เรื่องเลยนะคะเราก็เลยจะขอรวบรวมสติแล้วก็เรียบเรียงคำพูดใหม่นะคะเพราะว่าเราชอบโชว์นี้มากๆจริงๆขอสารภาพเลยว่าไอเดิลทำเราร้องไห้หนักมากเพราะว่าเราอินหนักมากๆตอนแรกคิดว่าคงไม่ร้องไห้หรอกแต่ว่าไอเดิลทำโชว์นี้ออกมาได้ดีมากเกินไปนะเราคาดไม่ถึงเลยว่าไอเดิลจะสามารถร้องเพลงไทยได้ชัดแล้วก็เพราะมากขนาดนี้ยิ่งไปกว่านั้นก็คือการสื่อสารด้านอารมณ์ทำออกมาได้ดีมากทำให้เราอินทำให้เราเชื่อเลยว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆเขาสามารถเข้าถึงเพลงได้จริงๆน้องชูที่เรามองว่าเป็นเมนแดนซ์มาตลอดก็ทำในพาร์ทของการร้องเพลงโดยเฉพาะเพลงไทยเพลงรักแรกเนี่ยทำได้ดีมากโซยอนที่เป็นเมนแรปพอมาร้องเพลงไทยก็คือเสียงหวานมากเสียงหวานปานน้ำผึ้งเดือน5นะทุกคนส่วนอูกีกับมิยอนเนี่ย2คนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าชอบพูดภาษาไทยแล้วก็พูดชัดพูดเก่งมากๆแล้วพอมาร้องเพลงไทยเนี่ยมันต้องใช้คำว่าร้องได้ถึงมากจริงๆส่วนมินนี่เนี่ยเราเคยคิดมาตลอดว่าอยากฟังอยากได้ยินมินนี่ร้องเพลงไทยมานานมากๆแล้วคอนเสิร์ตไอดอลปีนี้ก็ทำให้ชีวิตเราคอมพลีทสุดๆนะทุกคนยิ่งตอนที่มินนี่ไฮโน้ตจังหวะนี้แหละมันคือจังหวะที่ทำให้เราน้ำตาไหลในคอนเสิร์ตโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์ตอนไฮทัชตอนที่เราเดินออกมาจากทันโดโดมอะตอนแรกที่คิดไว้นะเราจะตั้งกล้องแบบถ่ายอัดคลิปตัวเองตอนแบบเพิ่งออกมาจากไฮทัชเลยแบบจะได้รู้ว่ามีความรู้สึกแบบเป็นยังไงบ้างแต่ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลยเพราะว่า พอเดินออกมาจากทันโดโดมปุ๊บอะเหมือนวิญญาณมันหลุดออกจากร่างแบบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนมันล่องลอยอะแบบรู้ตัวอีกทีคือเราเดินกลับมาถึงโรงแรมแล้วอะเดี๋ยวเราจะให้ดูสภาพเดี๋ยวเราจะเดินให้ดูว่าสภาพตอนเราเดินออกมาจากเทนเดอร์โดมอะมันเป็นยังไงเนี่ยเราเดินออกมาจากเทนเดอร์โดมมือข้างนี้ถือสโลแกนกับโปสเตอร์นิ้วก้อยห้อยบงเดินมาอย่างงี้มือซ้ายที่แปะไฮทัชนะถืออะไรถือยาดมแล้วก็เดินกลับโรงแรมแบบป้องแป้งแบบสติหลุดลอยแบบเดินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรู้ตัวอีกทีคือถึงโรงแรมแล้วคือแบบงงมากฉันไม่ทำอะไรเลยก่อนที่เขาจะทำการไฮทัชเนี่ยเขาก็จะให้ทุกคนที่ได้สิทธิ์ในการไฮทัชนะมารวมกันที่โซน B หรือ B2 ก็คือตรงที่เราอยู่แล้วเป็นกลางสเตจนะแล้วทีเนี้ยไอเดิลก็จะเดินมาอยู่ตรงบริเวณประตูทางออกถ้าคนที่ไปก็จะรู้ว่าคือเกต2นะแล้วก็เขาก็จะให้เราตั้งแถวแล้วก็ลุกขึ้นเดินวนไปจนถึงประตูทางออกทีละแถวแล้วก่อนที่จะให้ทำการไฮทัชเนี่ยเขาก็จะเอาแอลกอฮอล์มาฉีดมือมาทำความสะอาดมือกันก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอมันถึงคิวเราใช่ไหมแล้วก็เดินวนไปพอก็จะถึงไอเดิลแล้วนะพี่ทีมงานบิวพูดว่าใกล้จะถึงแล้วนะคะเดี๋ยวจะถึงแล้วนะใกล้แล้วนะฉันแบบคือฉันตื่นเต้นอยู่แล้วแบบพอได้ยินอะไรแบบเนี้ยแบบหัวใจแบบตุกเหมือนแบบหัวใจมันจะหลุดออกมาทุกคนแล้วพยายามตั้งสติให้ได้มากที่สุดพยายามตั้งสติและคนที่ฉันเจอคนแรกคือมินนี่ฉันจะเอาสติมาจากไหนถามแค่เนี้ยคือเราเจอเมนตัวเองใช่ปะวะคือเราเจอเมนตัวเองแบบอันเนี้ยเป็นโต๊ะกั้นไว้อย่างเงี้ยแล้วเราอยู่ตรงเนี้ยคุณมินนี่ยืนอยู่แค่เนี้ยแล้วเขายื่นมือมาแตะไฮทัชทุกคน
ฉันก็แล้วฉันก็ร้องฉันร้องแบบนี้ใส่หน้าคุณมินนี่เลย แบบโอ้ my god มากทุกคนมันจะเอาสติมาจากไหนฉันก็แบบลนลานแบบกูทำตัวไม่ถูกอ่ะเข้าใจปะแล้วแบบพยายามตั้งสติโอเคไม่เป็นไรมาคนที่สองเจอคุณมิยอน และความสวยของคุณมิยอนอะความสวยแบบความสวยทุกคนคิดภาพออกปะฉันตั้งสติไม่ได้จริงๆฉันก็ร้องในคุณมิยอนไปอีกรอบนึงอะแล้วแบบโอ้ my god ทุกคนมันใกล้มากแล้วทุกคนเลยนะเมมเบอร์ทุกคนเวลาที่เราได้ไฮทัชเนี่ยเขาจะ eye contact กับเราทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ว่าจะเหนื่อยมาจากไหนอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบขอชื่นชมมากๆเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นโมเมนต์ที่แบบเราจะจำไปแบบว่าอีกนานเลยแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่แบบว่าประทับใจมากพูดไปเห็นไหมเสียงสั่นเลยนั่นแหละมาถึงคนที่3อันนี้เริ่มมีสติแล้วเริ่มแบบว่าตั้งรับแบบเตรียมตัวตั้งรับได้ดีจาก2คนแรกมาเจอคุณโซยอนคนเก่งเขาก็ยื่นมือมาแล้วก็ฮายแล้วก็ฮายแล้วแบบคุณโซยอนเพิ่งไปตัดผมหน้าม้ามาใหม่ใช่ปะน่ารักมากยิ่งเห็นใกล้ๆยิ่งแบบน่ารักมากคือเราเห็นตั้งแต่ในรูปก่อนที่จะมาคอนเสิร์ตแล้วคือรู้สึกว่าคุณโซยอนตัดผมหน้าม้าแล้วน่ารักมากแล้วพอมาเจอตัวจริงใกล้ๆเนี่ยคือแบบแรปเปอร์เป็นแรปเปอร์ที่น่ารักมากคนต่อมาเจออูกีอย่างที่เราบอกว่าคอนเสิร์ตปีที่แล้วเนี่ยเราโดนอูกีตกหนักมากนะทุกคนแล้วพอมาเจอใกล้ๆเราจะบอกว่าอูกีตาแป๋วมากทุกคนตาแป๋วแบบเยอะกรี๊ดออกมาเลยคือเรามองว่าอูกีเป็นคนน่ารักทุกคนก็จะมองว่าอูกีเป็นคนน่ารักใช่ปะแต่ว่าอูกีจะชอบบอกว่าความจริงแล้วอูกีเป็นคนคูลค่ะแล้วก็ให้น้องคูลไปแต่เราบอกว่าน่ารักน่ารักแบบตาแป๋วแบบมาถึงคนสุดท้ายก็คือน้องชูอย่างที่เราบอกว่าน้องชูสวยขึ้นเยอะมากคือตอนเนี้ยเรายังเห็นหน้าน้องชูตอนไฮทัชได้แบบติดตาแบบจำได้แม่นเลยเพราะว่าแบบเหมือนน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นคนสุดท้ายด้วยมั้งก็คือแบบเขามองแบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบให้ทัชเลยคนน้องชูสวยมากจริงๆเอางี้พูดแค่นี้เลยว่าน้องชูสวยมากจริงๆทุกคนต้องได้เห็นกับตาสวยมากกิจกรรม Goodbye Talk อันนี้คือคุ้มมากแบบนานมากตอนแรกคิดว่าแบบจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้คือคุ้มมากคือในกิจกรรม Goodbye Talk เนี่ยจะแบ่งเป็น3พาร์ทซึ่งพาร์ทแรกเนี่ยจะเป็นการที่เมมเบอร์เซลฟี่ก็คือเหมือนเขามาแบบเซลฟี่ให้ดูว่าเขาชอบเซลฟี่แบบไหนสวยมากเลยค่ะสวยที่สุดเลยค่ะมายุรีค่ะ1 2 3คือการที่มินนี่ตั้งชื่อเล่นภาษาไทยให้กับเมมเบอร์นะส่วนพาร์ทสุดท้ายใน Goodbye Talk เนี่ยอันนี้น่ารักมากจริงๆทุกคนมันคือการที่เมมเบอร์แต่ละคนจะมาอัดวิดีโอเหมือนเป็นแบบวิดีโอ Morning Call เพื่อได้แบบเอาไว้ให้เราแบบไปตั้งเป็นนาฬิกาปลุกสวัสดีค่ะมัมมี่มายุริค่ะสวัสดีค่ะยายาสุริยาค่ะสวัสดีค่ะยูอีวัดดีค่ะ
ชุติมาค่ะนายพนันตื่นได้แล้วนะคะสายแล้วนะรีบตื่นนะถ้าไม่ตื่นมินนี่ก่อนนะเร็ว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 ตื่นได้แล้วค่ะอีรนาไว้ค่ะได้เวลาสายแล้วรีบตื่นนะ오기 짝꿍 나카 립등 나카 카카카 잘한다 우와 가만히 있는데 왜냐เราจะ move on จากความรู้สึกนี้ได้ยังไงทุกคน คือมันแบบมันรู้สึกดีมากๆประทับใจมากๆจนเหมือนแบบมันจะล้นออกมาแล้วมันแบบมันเก็บไว้ไม่อยู่อะเรารู้สึกว่าตัวเราแล้วก็วิญญาณของเราน่าจะสิงสถิตอยู่ที่ทันเดอร์โดมจำนวนหลายวันหลายอาทิตย์และอาจจะหลายเดือนนั่นแหละใครไหวไปก่อนเลยฉันไม่ไหวใครจะไปก่อนเลยฉันไม่ไปแต่ไม่ไปไหนก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ต้องไปแล้วเพราะว่าก็จะถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปเก็บของแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวด้วยเพราะว่าหิวมากไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อคืนแบบ ตอนนี้เรานั่งรถตู้กลับมาที่ MRT จตุจักรแล้วนะคะแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเอากระเป๋าเดินทางใบนี้มาฝากไว้ที่ล็อกเกอร์นะคะเพราะว่าเราเดินทางกลับด้วยรถไฟเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นรถไฟรอบ3 ทุ่มนะคะเราเซิร์ชไปเจอร้านกาแฟที่น่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็ปิดช้ามากปิด3 ทุ่มตอนนี้เราก็เลยกำลังจะนั่ง MRT ไปที่ MRT กำแพงเพชรทุกคนสรุปว่าร้านกาแฟที่เราจะไปอ่ะมันปิดแบบปิดถาวรเลยแล้วคือตอนนี้เราก็ไม่มีที่จะไปนะที่เซิร์ชดูที่ไปได้ก็คือมีแค่เซ็นทรัลลาดพร้าวเท่านั้นแหละแต่ว่าเราก็ไปโบกแท็กซี่โบกกี่คันเขาก็ไม่ไปนะแล้วก็มีพี่บินคนนี้นะกวักมือเรียกเราถามว่าเราจะไปไหนเดี๋ยวเขาจะไปส่งแท็กซี่คนไม่รับคนไทยหรอกแล้วสุดท้ายเราก็มาจบลงที่ Starbucks เหมือนเดิมนะคะกับการผ่านเงินค่าเวลาคือไปช้อปปิ้งแล้วก็มานั่งกิน Starbucksแต่เราไม่ได้มานั่งคนเดียวนะเนี่ยมีคุณมินนี่มานั่งเป็นเพื่อนด้วยตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะก็แปลว่าใกล้จะถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับแล้วพอพูดถึงการเดินทางเนี่ยเราก็เลยอยากพูดเรื่องคนต่างจังหวัดกับการมาดูคอนเสิร์ตคือปกติถ้าเราอยู่กรุงเทพอยู่แล้วเวลาเรามาดูคอนเสิร์ตส่วนมากเราก็แค่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วก็มาดูได้เลยใช่ไหมคะแต่พอเป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยเราก็เลยอยากลองมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเราในการมาดูคอนเสิร์ตไอดอลในปีนี้ดูนะคะค่าใช้จ่ายอย่างแรกของเราเลยก็คือค่ากดบัตรคอนเสิร์ตคือวันที่กดบัตรคอนเสิร์ตนะเราอยู่ที่ต่างประเทศนะคะแล้วเราก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจกับเน็ตต่างประเทศว่ามันอาจจะทำให้เรากดบัตรคอนไม่ได้หรือกดไม่ได้โซนที่เราอยากนั่งหรือเปล่าเราก็เลยตัดสินใจที่จะจ้างร้านใน Twitter กดบัตรคอนให้นะคะค่ากดบัตรคอนก็จะอยู่ที่750 บาทส่วนค่าบัตรคอนเสิร์ตของเราจะเป็นบัตร 6,500 บาทรวมภาษีต่างๆก็จะอยู่ที่ 6,600 บาทแล้วก็จะมีค่าเช่าโทรศัพท์ด้วยนะคะ 1,800 บาทอันนี้ถ้าใครไม่ได้เช่าก็ไม่จำเป็นต้องเอามาคิดนะคะนอกจากโทรศัพท์ที่เราเอาเข้าไปในคอนเสิร์ตแล้วก็จะมีอย่างหนึ่งที่เราต้องถือเข้าไปในคอนเสิร์ตนั่นก็คือ Never บงนะคะซึ่งอันนี้เราพรีออเดอร์มาในราคา 1,390 บาทแล้วก็จะมีชุดน่ารักของน้องบงนะคะอันนี้เราคอสตอมมาจากร้านใน Twitter ในราคา250 บาทนะคะส่วนต่อไปก็จะเป็นค่าเดินทางมากรุงเทพนะคะปกติเราจะเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะเพราะว่ามันประหยัดเวลามากกว่าแต่ในวันที่จัดคอนเสิร์ตเนี่ยค่าเครื่องบินโหดมากๆราคาไปกลับอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทเราก็เลยตัดสินใจเดินทางด้วยรถไฟนะคะซึ่งเรานอนเตียงล่างนะราคาก็จะอยู่ที่979 บาทราคาไปกลับก็จะเป็น 1,958 บาทนอกจากค่ารถไฟก็จะเป็นค่าเดินทางจากสถานีรถไฟไปสถานที่จัดคอนเสิร์ตนะคะค่าแท็กซี่จากสถานีรถไฟไปจตุจักรประมาณ50 บาทค่ารถตู้จากจตุจักรไป Impact คนละ36 บาทไปกลับก็72 บาทจบจากค่าเดินทางแล้วก็จะเป็นในส่วนของค่าที่พักนะคะโรงแรมราคาคืนละ 2,500 บาทแต่เราจองออนไลน์จากในแอปก็เลยจะได้ส่วนลดเหลือคืนละ 2,399 บาทนอกจากความสะดวกที่อยู่ใกล้ทันเดอร์โดมมากๆแล้ว
ที่อยากพูดถึงอีกอย่างก็คือวันที่จัดคอนเสิร์ต G-Idol เนี่ยเขาจะมีป้าย Welcome Neverland แล้วก็มีป้ายบอกว่า Enjoy กับคอนเสิร์ต I Am Fitty นะคะแล้วก็ยังมีบูธแจกอาหารขนมเครื่องดื่มฟรีที่เขียนและตกแต่งเป็น G-Idol ด้วยนะคะอันนี้คือน่ารักมากๆส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นค่าจิปาถะต่างๆนะคะของเราจะมีค่าทำเล็บ750 บาทค่าฝากกระเป๋า250 บาทส่วนอื่นๆพวกค่ากินค่า BTS ค่า MRT เนี่ยเราจะคิดเท่าที่จำได้แล้วกันนะคะและค่าใช้จ่ายทั้งหมดโดยประมาณในการมาดูคอนเสิร์ตของเรานั่นก็คือ 17,000 บาทโอ้ my god อันนี้คืออย่าให้แม่รู้เด็ดขาดเลยนะ แต่ก็นั่นแหละเราเชื่อว่าคอนเสิร์ตแล้วก็ศิลปินที่เรารักเนี่ยจะเป็นยาใจที่สามารถฮีลลิ่งหัวใจของเราได้ดีมากๆนะคะตอนที่คอนเสิร์ตจบลงแล้วแม้กระทั่งตอนนี้ที่เรากำลังตัดคลิปอยู่เราก็มีความรู้สึกหน่วงๆนะคะคือมันไม่ได้รู้สึกเศร้าแต่ว่ามันรู้สึกใจหายเหมือนชั่วโมงในคอนเสิร์ตที่เราเอนจอยกับมันมากๆมันเหมือนกับว่าเราเอาความสุขในอนาคตมาใช้มันเหมือนเรามีความสุขมากๆไม่อยากให้ความสุขนี้มันจบลงเร็วๆแล้วอยู่ดีๆมันก็จบลงไปนะเหมือนว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆแต่เราก็เชื่อว่าภาพความประทับใจในคอนเสิร์ตเนี่ยเราจะสามารถซึมซับแล้วก็จดจำมันไปได้อีกนานนะคะโอเคเราก็ขอปิดคลิป Rock 01ของเรากับการมาดูคอนเสิร์ต Idol ปีที่ 2แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับทริปนี้บ๊ายบาย